สวัสดีครับใครๆก็ครอบครัวนะครับวันนี้ผมเชฟก๊อตกลับมาพร้อมกับเมนูที่แสนจะง่ายดายเลยนะครับคือเมนู Chicken Finger แต่ว่าความพิเศษของมันนะครับไม่ใช่ Chicken Finger ธรรมดาแต่ว่าวันนี้เราจะยัดไส้ชีสนะครับแล้วก็พันด้วยเบคอนด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมพร้อมๆกันเลยครับส่วนผสมของเมนู Chicken Finger ไส้ชีสพันเบคอนนะครับสันในไก่ครับเบคอนครับผมไข่ไก่ครับชีสต่อมานะครับเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับผมเกล็ดขนมปังครับพริกไทยและสุดท้ายนะครับเป็นเกลือเดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยครับครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็จะมาเริ่มทำเมนู Chicken Finger กันนะครับขั้นตอนแรกนะครับง่ายมากเราก็จะมีสันในไก่นะครับผมเราใช้การผ่านะครับผ่าครึ่งไปเลยให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับเราก็จะปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยเล็กน้อยนะครับผมตามด้วยการใส่ชีสนะครับผมใช้ไปเต็มแท่งเลยเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำเบคอนนะครับมาพันการพันนะครับต้องดูว่าเบคอนเนี่ยทับกันเป็นชั้นๆนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้หลุดออกจากกันนะครับสุดท้ายก็จะมาปิดตรงนี้พอดีนะครับซึ่งลักษณะนี้ถือว่าได้แล้วแต่ถ้าอยากจะให้มั่นใจนะครับว่าเบคอนที่เราพันไว้เนี่ยจะไม่หลุดออกจากกันนะครับใช้ไม้กลัดช่วยก็ได้นะครับเท่านี้เป็นอันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมทำอีกชิ้นหนึ่งนะครับสัตว์ในไก่บางชิ้นที่เราได้มาเนี่ยอาจจะไม่ได้ชิ้นใหญ่มากนะครับถ้าได้ชิ้นเล็กมาอย่างเช่นชิ้นนี้นะครับเราสามารถที่จะหั่นชีสนะครับได้เล็กน้อยนะครับก็จะค่อนข้างพอดีกันระหว่างชีสกับเนื้อไก่นะครับสุดท้ายเราก็จะมาพันด้วยเบคอนครับผมแล้วก็ใช้ไม้กลัดเหมือนเดิมนะครับเป็นอันเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมก็ได้2ชิ้นแล้วเดี๋ยวยังไงผมขอทำในส่วนที่เหลือให้ครบก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับผมครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะทอด Chicken Finger แล้วนะครับกระบวนการไม่ยากครับเราจะเอาไก่ที่ได้นะครับมาคลุกกับแป้งสาลีอเนกประสงค์เสร็จแล้วก็เป็นไข่นะครับแล้วก็ตามด้วยเกล็ดขนมปังก่อนที่จะนำไปทอดถ้าพร้อมแล้วเรามาดูนะครับนี่ครับเป็นไก่ที่เราได้แล้วนะครับผมก็จะนำมาคลุกกับแป้งถ้าให้ดีนะครับเราสามารถที่จะนำไม้กลัดเนี่ยครับออกก่อนก็ได้นะครับเพื่อให้มั่นใจว่าไก่ของเรานะครับถูกคลุกจนทั่วนะครับแล้วค่อยกลัดเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เห็นว่าไก่เนี่ยถูกคลุกจนทั่วแล้วนะครับแล้วผมก็จะนำไม้กลัดนะฮะกลัดเขาอีกรอบนึง
เราก็จะทำอย่างนี้นะครับจนกระทั่งครบนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทอดนะครับครับตอนนี้น้ำมันผมก็ร้อนได้ที่แล้วนะครับเราก็จะเริ่มทอดเจ้าชิคเก้นฟิงเกอร์เลยนะครับผมพยายามใช้ไฟกลางนะครับไม่ให้ใช้ไฟแรงนะครับเพราะว่าเกล็ดขนมปังเนี่ยอาจจะไหม้ได้นะครับวิธีการทอดก็ง่ายๆนะครับเราจะทำให้เขาเนี่ยสุกทีละด้านนะครับแล้วค่อยๆพลิกนะครับผมตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณสัก 3-4 นาทีนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูพร้อมๆกันครับครับตอนนี้นะครับน่าจะสุกแล้วนะครับ1ด้านผมก็จะทำการกลับด้านนะครับให้เขาสุกเท่าๆกันนะครับวิธีการสังเกตก็ง่ายๆเลยครับเกล็ดขนมปังเขาจะเฟิร์มนะครับแล้วสีเขาก็จะเริ่มเข้มนะครับสังเกตจากสีได้เลยนะครับผมก็จะทอดต่ออีกประมาณ 3-4 นาทีนะครับให้เขาสุกโดยทั่วเท่าๆกันนะครับผมครับตอนนี้ชิคเก้นฟิงเกอร์ก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะนำมาพักไว้ที่กระดาษรองนะครับเพื่อให้ดูดซับน้ำมันนะครับผมอันนี้ผมต้องขอบคุณไม้กลัดเลยนะครับทำให้ชิคเก้นฟิงเกอร์ของผมนี่ดูสวยงามแล้วก็ไม่หลุดออกจากกันนะครับทีนี้เราก็จะนำเจ้าชิคเก้นฟิงเกอร์นะครับไปจัดจานครับผมครับตอนนี้นะครับเราก็จัดจานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะลองมาหั่นโชว์ดูนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงทีนี้เราก็เห็นชีสออกมาแบบนี้นะครับเราก็จะนำมาแต่งจานเพิ่มนะครับเพื่อความสวยงามก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนู Chicken Finger นะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากได้สูตรหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ foodtravel.tv นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ